สวัสดีค่ะอยู่ในช่างจากกันอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวของที่ได้มาจากงานนะคะเดี๋ยวมาดูอันแรกกันเลยอันแรกจะเป็นกระเป๋านะคะจะเป็นกระเป๋าหูรูดผ้าอย่างนี้เลยไซส์ใหญ่มากจัมโบ้นะคะรูดได้ด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปเลยชิ้นต่อไปจะเป็นตุ๊กตาหมีของจุ๊บนะคะนี่จะเป็นแท็กนี่จะเป็นตุ๊กตานะคะข้างหลังมีซิปด้วยมาดูของสำคัญสำหรับเราเสื้ออะไรให้ถ่ายคอมเมนต์เลยไฟเสื้ออะไร1 2 3เฉลยเสื้อลายไฟเย่แล้วตัวใหญ่กว่าเราเยอะนี่ก็จะเป็นไซส์ของมันไซส์ F เดี๋ยวนี่แหละนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่มาให้ดูกันช่วยนี่นะคะจะเป็นเสื้อลายไฟของเราพูดไปก็ตลกเสื้อมันสวยดีออกดูสิมันหมายว่าอะไรมีแล้วพี่ปิ่นก็มีนะเดี๋ยวเราค่อยหาของเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปผมชี้